แบรนด์วอร์เมียครับเขาออกคีย์บอร์ดตัวใหม่ครับ M68HE เวอร์ชัน V2 แล้วนะครับจริงๆแล้วเวอร์ชัน V1 เนี่ยผมซื้อเองนะครับเพราะว่ามันถูกแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปสักทีเพราะว่าไม่มีเวลาว่างนะครับอยู่ดีๆครับวอร์เมียเขาส่งเวอร์ชัน V2 มาให้ก็ดูเวอร์ชันนี้เวอร์ชันเดียวเลยแล้วกันเพราะว่ามันมีการปรับปรุงที่ไม่ได้ต่างกับเวอร์ชันแรกมากนะครับก็ถ้าใครสนใจครับดูคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับขอเชิญพบกับรีวิววอร์เมีย M68HE V2 ครับแบรนด์วอร์เมียครับเป็นแบรนด์เกมมิ่งเกียร์ที่ค่อนข้างมีความบัดเจ็ตพอสมควรครับคีย์บอร์ดตัวนี้มีราคาที่ไม่ได้แรงมากนะครับราคาประมาณพันกลางๆไปถึงพันปลายๆนะครับแล้วก็มีจุดเด่นคือเรื่องของงานออกแบบครับถ้าถามความเห็นผมนะรู้สึกว่าแบรนด์เนี่ยจะมีคีย์บอร์ดที่ค่อนข้างมีความสวยงามครับแล้วก็มีลวดลายที่แตกต่างกับคีย์บอร์ดระบบแม่เหล็กตัวอื่นๆในตลาดนะครับส่วนความสามารถต่างๆพวก Rapid Trigger Actuation Point Pulling Rate ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะตันๆกันแล้วแหละส่วนตัวผมรู้สึกว่าแต่ละแบรนด์ของแบรนด์จีนไม่ค่อยมีความสามารถที่แตกต่างกันมากมายนักนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสิ่งนี้มันจะไปสุดที่ไหนครับเพราะว่าคีย์บอร์ดเริ่มมีความสามารถที่คล้ายๆกันแล้วสิ่งที่แตกต่างกันคงจะเป็นเรื่องของงานดีไซน์แล้วก็พวกวัสดุพวกซอฟต์แวร์ที่ให้มันตั้งค่าได้ง่ายมากขึ้นเนาะตัวนี้ครับ M68HE V2 แล้วนะครับมีคีย์ทั้งหมดประมาณ67คีย์ครับเป็นคีย์บอร์ดแบบ 65% ครับของในกล่องก็ค่อนข้างเบสิกครับคือคีย์บอร์ด1ตัวสายเคเบิล1เส้นที่ดึงสวิตช์ที่ดึงคีย์แคปนะครับคู่มือการใช้งานแล้วก็สวิตช์สำรองอีก2ชิ้นครับสิ่งที่อยากแนะนำตอนแรกเลยคือเรื่องของงานดีไซน์ครับเพื่อนๆลองดูลวดลายครับเขาเรียกลวดลายประมาณนี้ว่าโทโปกราฟิกครับมันจะเป็นลวดลายเหมือนแบบเป็นภูมิประเทศนะครับแล้วก็ลวดลายเนี่ยจะมี2สีคือขาวกับดำนะครับสีขาวในมือผมนะครับจะเห็นว่าลวดลายเนี่ยเวลาเราเปิดไฟ RGB เนี่ยไฟมันจะไม่โผล่ที่เส้นลวดลายโทโปกราฟิกตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีดำเนี่ยตรงลายเส้นตรงเนี้ยจะเป็นแบบฉลุนะครับไฟมันจะลอดตรงเส้นโทโปกราฟิกตรงนี้นะอันนี้คือสีดำซึ่งส่วนตัวผมก็ว่าสีดำมันดูสวยกว่าเนอะเพราะว่ามันมีไฟลอดนะครับหรือว่าถ้าใครชอบแบบคลีนสีขาวก็สวยพอสมควรแล้วก็เวอร์ชัน V2 ครับจะมีอีก2ลายใหม่ครับลายแรกคือจะเป็นรูปคลื่นของญี่ปุ่นนะครับที่จะเรียกว่าคานากาวะครับก็สวยไปอีกแบบเนอะส่วนอีกลายก็จะออกแนวขาวๆคลีนครับฟีลแบบสโนหน่อยหิมะหน่อยนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูแล้วกันด้วยความที่เขาเป็นบัดเจ็ตคีย์บอร์ดครับทำให้วัสดุตัวนี้ก็เป็นพลาสติก ABS ธรรมดานะครับแต่ก็ดูแล้วไม่ได้กระจอกนะงานประกอบค่อนข้างดีนะครับมีความแข็งแรงคงทนดีนะครับงานประกอบผมถือว่าให้ผ่านนะครับแล้วก็ด้านหลังครับพลิกมาก็จะเจอกับลวดลายโทโปกราฟิกเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีที่ปรับระดับความสูงอีก2ระดับนะครับตัวคีย์บอร์ดก็จะค่อนข้างมีความชันนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะตรงนี้ครับเป็นสวิตช์เลือกโหมดระหว่าง Windows กับ Mac นะครับแล้วก็หัวการเชื่อมต่อครับเป็น Type C ครับสังเกตว่ามันจะอยู่ฝั่งขวาของคีย์บอร์ดคือส่วนตัวผมเป็นคนที่เล่นเกมแล้วชอบเอียงคีย์บอร์ดคือเวลาที่มันมีสายการเชื่อมต่ออยู่ทางฝั่งขวาเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความเกะกะนิดเวลาเราจะตวัดเมาส์เนี่ยมันอาจจะมาโดนตรงหัวเคเบิลตรงนี้ได้ทางที่ดีผมคิดว่าหัวเชื่อมต่อควรจะอยู่ฝั่งซ้ายของคีย์บอร์ดมากกว่านะตัวคีย์แคปครับเป็นพลาสติก ABS นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับสีขาวเนี่ยไอ้ลวดลายโทโปกราฟิกตัวเนี้ยมันจะไม่มีไฟลอดนะครับไฟจะลอดแค่ตรงตัวอักษรไซปรินตรงนี้นะครับความเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งอย่างครับคือตัวนี้เขาใช้สวิตช์ของวอร์เมียเองนะครับวอร์เมีย7 Blue นะครับซึ่งจะมีสวิตช์แค่ตัวเดียวครับไม่ได้มีให้เลือกนะแล้วก็เป็นสวิตช์ที่ค่อนข้างสำหรับผมรู้สึกว่าใช้แรงกดเหมือนกันนะแรงกดประมาณ40 กรัมฟอร์นะครับตามสเปคนะครับแล้วก็เป็นสวิตช์ก้นทึบเขาบอกว่ามีการลูบมาแล้วนะแต่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่อาจจะลูบแบบบางมากๆเลยไม่รู้สึกถึงอาการลูบอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัว housing เนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกซึ่งเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างบางนิดนึงผมรู้สึกว่าตอนที่ผมแบบดึงสวิตช์จะมา hot swap รู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีอาการแตกๆมีอาการบิดนิดนึงนะครับซึ่งถ้าเกิดใครจะเปลี่ยนสวิตช์ hot swap เนี่ยก็ระวังไว้นิดนึงละกันตัวสวิตช์ housing ไม่ค่อยมีความแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเพจด้านในเป็นอลูมิเนียมนะครับก็ผมรู้สึกว่ามันให้เสียงการกดการพิมพ์ที่ค่อนข้างกลวงแปลงๆเหมือนกันมีความดังมีความลั่นๆนิดนึงผมอยากจะให้เพื่อนๆฟังเสียงการพิมพ์ของสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับแต่ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งนะครับสวิตช์วอร์เมีย7 Blue ตัวนี้มีความวอบเบิลน้อยมากนะครับ
เอานิ้วลองแตะๆโยกๆดูนะครับสวิตช์ตัวนี้มีความนิ่งแล้วก็มีความแน่นพอสมควรนะครับแล้วก็เวอร์ชัน V2 เนี่ยเราสามารถตั้งค่าผ่านเว็บซอฟต์แวร์ได้แล้วนะครับก็หน้าตาเป็นเหมือนคีย์บอร์ดจีนทั่วไปเลยนะครับไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยนะครับพวกฟังก์ชันต่างๆสามารถเซตได้ที่ข้างล่างของซอฟต์แวร์เลยนะครับก็เป็นเรื่องของการคัสตอมคีย์เรื่องของไฟครับโหมดไฟมีหลายโหมดเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวไฟตัวนี้ 16.8 ล้านสีค่อนข้างสวยเหมือนกันนะแล้วก็ไอ้ตรงฟอนต์เนี่ยจะมีไฟลอดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกสีดำดูจะสวยกว่าเพราะว่ามันจะมีไฟลอดตรงลายโทโปกราฟิกนะครับมาโครสามารถเซตได้นะครับแล้วก็ performance ครับเป็นการตั้งค่า execution point แล้วก็ rapid trigger นะครับก็เราสามารถเลือกทีละปุ่มได้นะครับหรือว่าจะเลือกทุกปุ่มกด select all ตรงนี้นะครับแล้วก็มาโยกเอาเราสามารถเซตได้ตั้งแต่ 0.1 ถึง 3.3 นะครับ 0.1 ถึง 3.3 นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นการเซต rapid trigger ครับสามารถเซตได้ต่ำสุดอยู่ที่ 0.08 นะครับแต่จากความรู้สึกในการใช้งานจริงผมรู้สึกว่า rapid trigger เนี่ยเวลาเซตต่ำๆแล้วมันมีอาการหยุดเดินเองเหมือนกันผมรู้สึกว่าไม่แนะนำให้เซตต่ำๆเลยนะครับค่าที่ผมใช้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 0.3 ถึง 0.4 ครับผมจะใช้ประมาณนี้รู้สึกว่าใช้แล้วไม่มีปัญหาคือเพื่อนๆจะใช้ต่ำๆก็ได้นะจะใช้ 0.08 ก็ได้นะแต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนแล้วกันบางครั้งมันอาจจะเจอปัญหาเรื่องของคีย์บอร์ดมีอาการร้อนหรือว่ามีการหยุดเดินเองนะครับซึ่งมันอาจจะไปทับซ้อนกับค่าเดซโซนอะไรประมาณนั้นนะครับก็ส่วนตัวไม่แนะนำให้เซตต่ำเท่าไหร่แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับAdvanced Key ครับก็เป็นการใช้ฟังก์ชันล้ำๆนะครับ SOCD นะครับอันนี้ผมเซตไว้แล้วปุ่ม A กับปุ่ม D นะครับส่วนตัวนะครับ SOCD ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็แท็บ Setting ตรงนี้ครับกดเข้าไปครับกดที่ Keyboard Setting เราสามารถเลือกค่า Polling Rate ได้นะครับสูงสุดที่ 8,000 นะครับถ้าเกิดใช้แล้วมันมีอาการหน่วงหรือกระตุกก็มาลดเหลือ 4,000 ก็ได้ครับโดยรวมแล้วครับมันเป็นเว็บซอฟต์แวร์ที่ใช้งานง่ายนะครับแต่ก็หน้าตาอาจจะดูธรรมดาไปนิดนึงความรู้สึกในการใช้งานนะครับจากการที่อยู่กับคีย์บอร์ดตัวนี้อย่างแรกเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่สวยคือเราจะไม่ค่อยเจอไอ้พวกคีย์บอร์ดที่มีลายโทโปกราฟิกหรือภาษากราฟิกเขาจะเรียกว่าลายคอนทัวร์นะครับเป็นลายแบบภูมิประเทศเราไม่ค่อยเจอคีย์บอร์ดลวดลายประมาณนี้เท่าไหร่นะครับซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้เขาจัดเต็มทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนอกจากความสวยแล้วความสามารถอื่นๆผมรู้สึกว่าเหมือนคีย์บอร์ดจีนทั่วไปการเซตค่า resolution point ต่ำๆนะครับการใช้ฟังก์ชันล้ำๆ SOCD อะไรต่างๆเหมือนกับคีย์บอร์ดที่ผมเคยรีวิวไปหรือว่าที่เพื่อนๆกำลังใช้อยู่ความสามารถมันพอๆกันแหละผมรู้สึกว่าความสามารถมันไม่ได้ต่างกันแล้วนะครับแล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้เสียงการพิมพ์ก็เพื่อนๆได้ยินแล้วเนอะมันก็ดูแบบเป็นเสียงที่ธรรมดาเนี่ยผมรู้สึกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่ได้มีเสียงเพราะมันเป็นคีย์บอร์ดที่ดูธรรมดานะครับแต่มันเป็นบัดเจ็ตคีย์บอร์ดเพราะฉะนั้นมันจะมีราคาที่ถูกมากนะครับใครควรจะซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้อย่างแรกเลยผมคิดว่าความสวยของมันนะครับใครที่กำลังตามหาคีย์บอร์ดสวยๆไฟลอดสวยๆนะครับลวดลายโทโปกราฟิกหรือว่าจะเป็นลายคานากาวะที่เป็นลายคลื่นญี่ปุ่นผมคิดว่าตัวนั้นสวยมากคือผมยังไม่ได้เห็นของจริงนะแต่เท่าที่ดูในภาพ PR รู้สึกว่าเป็นคีย์บอร์ดหนึ่งตัวที่สวยเลยนะครับแล้วก็สีดำนะครับไฟจะลอดตรงลวดลายตรงนี้นะสีขาวจะไม่ลอดนะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆรู้สึกว่าคีย์บอร์ด Hall Effect มันเริ่มตันๆแล้วเนอะผมไม่แน่ใจว่าผมจะรีวิวคีย์บอร์ด Hall Effect ไปอีกกี่ตัวนะครับแต่เริ่มรู้สึกว่ามันตันๆแล้วล่ะเราอาจจะไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่าเทคโนโลยีมันเริ่มทันกันแล้วนะครับก็จะต่างกันเรื่องของงานประกอบเรื่องของสวิตช์เรื่องของเว็บซอฟต์แวร์เนาะนอกนั้นมันก็คล้ายๆกันแหละนะครับแล้วก็ไอ้พวกค่า latency อะไรต่างๆที่มันดูเวอร์ดูไฮเนี่ย polling rate 8,000 เนี่ยผมรู้สึกว่าเราแยกไม่ออกมนุษย์อย่างเราอาจจะแยกไม่ออกแล้วก็ยิ่งมันเป็นคีย์บอร์ดเสียบสายเนี่ยมันมีความไวอยู่แล้วล่ะนี่เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าใครคิดแบบผมก็มาคุยกันแล้วกันนะครับหรือว่าถ้ามีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ